ได้ยินข่าวเกี่ยวกับตัวมิกในหลายๆเรื่องแต่พี่ไม่เคยได้ยินมิกออกมาตอบโต้ไม่เคยได้ยินมิกออกมาพูดไม่เคยออกมาให้สัมภาษณ์ไม่เคยอะไรเลยนะใช่ครับในทุกๆเรื่องผมเป็นคนไม่ดีบ้างเจ้าชู้บ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าในหลายๆครั้งที่มิกเวลามีความรักแล้วไม่ประสบความสำเร็จทางด้านความรักเพราะว่าผู้จัดการเนี่ยไม่ค่อยคบกับใครมันมีข่าวลือถึงขั้นที่ว่ามิกกับผู้จัดการเนี่ยแอบคบกันด้วยเป็นคนเจ้าชู้ไหมก็เคยมีบ้างครับผมใช่ครับเอาเรื่องอย่างที่สาตอนนี้ก็สนิทที่สุดครับมีโอกาสจีบไหมเอาตรงๆเลยอะแล้วพอผมได้กับพี่ยุ้ยพี่ยุ้ยก็พามาของเดี๋ยวผมได้กับพี่ยุ้ยไม่ได้ไม่คือต้องบอกว่าเอาตรงๆเลยนะเอาแบบลูกผู้ชายนะป๋องกพลชวนที่เอาผมนวดไหมพี่ถามแค่นี้วันกันชัย EP นี้นะครับก็เรียกว่าตามคำเรียกร้องของหลายๆคนรวมถึงผมด้วยเพราะว่าจริงๆเนี่ยโอกาสที่ผมจะได้สัมภาษณ์คนนี้ผมบอกมันยากมากเลยคือถามว่ายากเพราะอะไรเพราะหนึ่งเนี่ยเอาตรงๆเลยนะเราอยู่คนละช่องกันครับเราอยู่คนละช่องกันแต่วันนี้มันก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่แบบพอเรามาทำรายการซึ่งแบบเป็นอีกมุมนึงซึ่งมันไม่ได้มีค่ายไม่ได้มีช่องเนี่ยมันก็ถือเป็นสิ่งที่ดีมันได้รับความร่วมมือจากหลายๆทางเลยต้องขอบคุณทางช่อง7ด้วยนะวันนี้ส่งมิกทองระยะมาคุยกับเราสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับมิกพี่ไม่น่าเชื่อว่าจะได้มาคุยกันใช่ครับโอกาสที่เราจะได้คุยกันมันยากมากเลยผมก็ตื่นเต้นครับผมเพิ่งเจอพี่หนุ่มครั้งแรกจริงเหรอไม่แล้วมิกเคยดูรายการนี้ไหมวันกันชัยผมเคยดูครับเคยดูใช่ไหมใช่ฮะมิกอยากได้คำถามแบบไหนอยากได้แบบวันกันชัยหรืออยากได้แบบโหนกระแสมิกบอกพี่ได้เลยนะผมเอาแบบวันกันชัยดีกว่าพี่จะได้จัดให้ได้ถูกอะไรอย่างเงี้ยก็คุยกันสบายๆแล้วกันได้ครับมิกเป็นคนไม่ค่อยได้สัมภาษณ์ที่ไหนเลยนะไม่ค่อยครับไม่ค่อยผมเป็นรายการแบบสัมภาษณ์เกี่ยวกับชีวิตเกี่ยวกับแบบว่าเรื่องคือแบบนั่งคุยกันแบบนี้นั่งคุยไม่ค่อยมีใช่ไหมใช่ครับคือเพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งเนี่ยตัวมิกเองเป็นคนไม่ค่อยชอบให้สัมภาษณ์หรือ2คิดว่ารายการไม่กล้าติดต่อมาหรือ3เขาอาจจะมองว่าขอโทษนะเป็นลูกรักของช่อง7ก็เลยแบบเขาไม่ได้ปล่อยไปที่ไหนเลยง่ายๆของพี่เองก็ต้องขอคือช่อง7ถึงได้อนุมัติแต่ขอบคุณช่อง7มากนะเมื่อก่อนนี้ตอนที่แบบเราเข้ามาใหม่ๆมันก็มีโอกาสได้แบบไปในรายการของช่องหลายๆรายการที่มีโอกาสได้นั่งคุยแบบนี้ครับแต่พอผมว่าพอเราเริ่มทำงานมาช่วงเวลานึงแล้วแบบเราก็เหมือนว่าเราไม่ได้เข้ามาใหม่ๆเป็นนักแสดงใหม่เราเป็นนักแสดงที่แบบอยู่มานานพอสมควรแล้วหลายๆคนอาจจะเห็นว่าผมเข้ามาในวงการสักพักแล้วนะก็คงแบบคนรู้ประวัติค่อนข้างเยอะแล้วอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะเป็นอีกจุดนึงที่ไม่ได้มีใครแบบเชิญเราไปแบบนั่งสัมภาษณ์อะไรอย่างนี้มากกว่าผมว่าน่าจะเป็นจุดนั้นพี่เชื่อว่าแฟนคลับของนักแสดงแต่ละคนและแต่ละช่องนะครับเขาจะต่างกลุ่มกันคือวันนี้ในมุมที่มิกออกมาแล้วเหมือนกับมานั่งสัมภาษณ์กันอีกมุมนึงเนี่ยพี่ว่ามันก็จะมีแฟนคลับอีกกลุ่มนึงได้มองได้ดูเหมือนกันนะใช่ครับผมว่านั่นก็ดีนะครับเพราะว่าอย่างช่อง YouTube เขาก็จะมีฐานแฟนคลับของเขาที่แบบเขาได้ติดตามเนี่ยผมว่าหลายๆคนก็น่าจะได้เห็นผมจากในช่องทางนี้แล้วก็ได้แบบได้พูดคุยได้รู้อะไรอีกหลายอย่างที่แบบหลายๆคนอาจจะไม่ได้รู้เลยมิกเล่นละครได้ไงเข้ามาอยู่ในวงการได้ไงผมเป็นคนสระบุรีนะครับเป็นคนสระบุรีแล้วก็เริ่มจากคนที่พาพี่ยุ้ยจิรนันท์เข้ามาในวงการเนี่ยเขาชื่อพี่แอ๊กเขาก็ไปเห็นผมตอนนั้นผมอยู่ที่เทคนิคสระบุรีผมเป็นเด็กเทคนิคครับขึ้นภาพเลยนะเรามีภาพสมัยก่อนของมิกนะถ้าขึ้นภาพเนี่ยผมจะ
ผมจะเหมือนจิ้งเหลนมาก นี่ตอนนี้มาดูอยู่นี่ผมจะผอมแล้วก็สูงนะครับผมตอนนั้นแล้วพี่เขาก็เลยเห็นว่าแบบโอ้ยเราค่อนข้างมีแววนะอะไรเงี้ยเขาก็เลยพาเราเข้ามาประกวดของพี่ยุ้ยเจรนันท์ครับตอนนั้นแล้วเราก็ได้พอได้ปุ๊บพี่ยุ้ยก็เลยพาเข้าช่อง7แต่พี่บอกเลยนะมิกขอโทษนะพี่เห็นภาพนี้เนี่ยพี่บอกเลยว่ามิกไม่น่าเข้าวงการได้ แสดงว่าคนที่เขามองภาพคนเนี้ยเก่งมากนะเก่งมากครับเก่งมากมันคือที่พี่มองคือด้วยรูปร่างอะไรของมิกอะมันเหมือนดูเป็นแบบเหมือนเขาเรียกอะไรอะจิ้งเหลนเมื่อกี้ไม่บอกเหมือนจิโกะเหมือนแบบอะไรอย่างเงี้ยแบบขาลุยขาตีชอบตีฟันแทงอะไรอย่างเงี้ยนะพี่ดูอย่างเงี้ยเมื่อก่อนนะมันก็ใช่ครับผมก็ยังแบบโอ้เขาก็เก่งนะที่แบบเขาเห็นเราตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราคือตอนนั้นที่เขาเห็นเนี่ยผมเรียนรอดอด้วยหัวแบบเกรียนเลยครับแล้วก็เล่นบาสเกตบอลตัวดำๆอะไรอย่างเงี้ยคือเคยถามว่าพี่ทำไมถึงชวนผมเข้ามาไม่เคยคุยจริงจังนะครับแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากให้ลองเพราะว่า1คือผมเป็นลูกครึ่งแล้วมันค่อนข้างแตกต่างจากคนอื่นที่แบบอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยเขาเลยบอกอยากให้ลองดูสักครั้งนึงถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะมันอย่างน้อยเราก็ได้ลองแล้วตอนแรกคือผมก็ไม่คิดว่าผมไม่มีความคิดว่าอยากเข้ามาหรือว่าอยากจะทำงานทางด้านนี้เลยอะไรเงี้ยผมติดต่อก็ลองดูก็ได้ไม่เป็นไรไม่ได้เสียหายอะไรใช่ครับตอนแรกจะไม่มาด้วยครับแต่ว่ามีพี่ที่แบบเรียนด้วยกันอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเดี๋ยวไปกับพี่นะไปด้วยกันเราลองดูชิวๆอะไรเงี้ยผมก็เลยมาชิวๆแล้วก็พอลองเข้ามาแล้วมันก็น่าจะฟลุกหรืออะไรสักอย่างแล้วผมก็ได้อะไรเงี้ยก็คือต้องบอกผู้ชมก่อนนะบอกคนดูตรงนี้ก่อนบอกว่าจริงๆไม่ได้บูลลี่นะเมื่อกี้เนี้ยเดี๋ยวคนโอ้พี่บูลลี่เขาทำไมไม่ใช่นะไม่จริงๆผมไม่แต่ผมก็เห็นแบบพี่หนุ่มแต่ดูทรงแล้วอ่ะไม่น่าจะมาเล่นละครได้พอมาวันนี้มันภาพจากตรงนั้นที่เห็นกับตรงนี้มันต่างกันมากคือนี่ฟิตคุณหรืออะไรด้วยครับคือเริ่มแรกค่อนข้างแบบเหนื่อยมากครับในการแบบดูแลตัวเองเพราะว่าพอเราเริ่มเซ็นช่องแล้วเนี่ยก็มีการบ้านส่งให้เราตอนนั้นคือเยอะมากผมเริ่มเซ็นช่องตอนอายุ16ตอนนั้นคือ16ครับที่เห็นในรูปคือตอนนั้นเลยใช่ไหมรูปใช่ฮะคือตอนที่มาเข้ามาหายุ้ยใช่ป่ะใช่ครับแล้วยุ้ยก็ให้ประกวดใช่ประกวดชื่ออะไรตอนนั้นDream Star Search ของพี่ยุ้ยแล้วได้ที่เท่าไหร่เราได้ที่1ครับได้ที่1เลยนะใช่ฮะแล้วพี่ยุ้ยก็พามาของช่อง7เป็นค้นหานักแสดงหน้าใหม่ของช่อง7มันเป็นเรื่องที่แปลกอย่างนั้นจริงแล้วเวลาคนที่แบบไม่ค่อยอยากเข้าวงการมันมักจะได้เข้ามาส่วนคนที่อยากจะเข้าส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้เข้านะอย่างมิกเองเป็นคนที่ไม่ค่อยอยากจะเข้าไม่ได้ก็ได้ไปเล่นก็เล่นไม่ลองใช่ครับคือเรามันแบบเราไม่เคยมีความคิดทรงนั้นมาก่อนกี่คนตอนนั้นเกือบ 1,000 คนอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าเดี๋ยวเราพอผมได้กับพี่ยุ้ยก็พามาของเดี๋ยวนะผมได้กับพี่ยุ้ยไม่ได้คือต้องบอกว่าผมไม่ต้องใช้คำพูดใหม่เพราะตอนนี้เขาแต่งงานกับทันไปแล้วใช้คำนี้ไม่ได้ทันเตะผมได้ที่1ในการประกวดของพี่ยุ้ยครับผมพี่ยุ้ยแล้วไม่ใช่ได้กับพี่ยุ้ยแล้วไม่ได้เป็นคนพูดเร็วนะเนี่ยพี่ยุ้ยก็เลยพามาประกวดของทั้งช่อง7ใช่ครับอันนี้ก็เป็นจุดที่ผมได้เซ็นกับช่องครับใช่ครับเข้ามาเซ็นกับช่องก็ประมาณอายุเท่าไหร่17ประมาณนั้นครับตอนนั้นเข้ามาได้เล่นละครเลยไหมพอเซ็นแล้วน่าจะหยุดไปประมาณเดือน2 เดือนแล้วก็ลงละครเลยครับแล้วตอนนั้นเล่นเป็นบทอะไรก่อนตอนนั้นเรื่องทีมซ่าท้าฝันครับเป็นละครเย็นแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นนักแสดงแบบที่เซ็นใหม่ๆหมดเลยใช่ครับผมมันเป็นละครที่แบบวัยรุ่นนะครับแล้วเคยร่วมงานกับคนนี้ไหมคนที่เป็นตำนานของช่อง7ชื่อวีรภาพอ่ะผมไม่ทันฮะไม่ทันผมไม่ทันจริงป่ะใช่ครับวีรภาพนี่ไม่ทันเหรอผมไม่เคยร่วมงานกับพี่วีหมายถึงว่าเล่นละครเรื่องเดียวกันไม่เคยแต่ว่าตอนพี่วีเขาเป็นพระเอกดังมากๆเลยตอนนั้นผมก็เข้าช่องแล้วครับแต่ว่าเล่นคนละเรื่องใช่ครับแล้วเจอเขาไหมทุกวันที่เคยเจอกับวีรภาพไม่อยู่ช่องเดียวกันไม่ค่อยได้เจอครับไม่ค่อยได้เจอใช่ครับแต่เขาเป็นผู้จัดแล้วครับแต่เล่นกับเวียเล่นกับพี่เวียใช่ครับแต่ทันเวียไม่ทันวีแสดงว่าวีแก่มากนะผมทันแต่แค่ไม่เคยร่วมงานกันไม่ได้ว่าครับเดี๋ยวพี่วีด่าผมเรื่องที่2คือผมเล่นตัวร้ายเลยครับก็ร้ายมาตลอดจนมาเรื่องลูกผู้ชายพันธุ์ดีที่ผมได้เป็นพระเอกเย็นเรื่องแรกตอนนั้นที่เป็นใส่ชุดซูเปอร์ฮีโร่เหมือนมนุษย์เหล็กไหลอะไรอย่างเงี้ยนะใช่ครับผมโอ้ตอนนั้นดังมากครับใช่คนชอบมากเลยใช่พี่ดูเฮ้ยทำไมถึงแบบเขาคือขอโทษนะกล้าที่จะใส่คือมันต้องเป็นคนที่กล้า
บางคนพี่ว่าเขาไม่กล้าเล่นอันจริงนะแต่พี่ยังคิดในใจเฮ้ยทำไมน้องคนนี้ถึงกล้าที่จะใส่อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมันออกมาพอเขาเชื่อพอเขาศรัทธาในสิ่งที่เขาทำอ่ะคือละครมันไปเลยนะมันดังมากเลยนะใช่ครับตอนนั้นดังมากครับใช่ป่ะคือแบบเพิ่มหลายซีซั่นมากเลยลูกเด็กเล็กแดงนี่แบบ เด็กๆติดมากครับติดมากเลยอ่ะคือเป็นสิ่งหนึ่งซึ่งผมพูดอยู่บ่อยๆแต่มีคนดูน่าจะรู้ว่าเวลาเราจะทำอะไรกับมันสักอย่างหนึ่งเนี่ยคือไม่ใช่มีเป้าหมายอย่างเดียวนะมันต้องมีความศรัทธาแสดงว่าพอเล่นเรื่องนี้เราต้องศรัทธาในการที่จะเชื่อตัวละครตัวนั้นจริงๆใช่ไหมเต็มที่มากครับเพราะว่าหนึ่งคือเราได้โอกาสเป็นพระเอกเรื่องแรกแล้วก็เป็นบู๊เต็มตัวเรื่องแรกที่แบบบู๊หนักมากๆครับคือผมไปเรียนบู๊2 เดือนแล้วก็ถ่ายจริงแล้วพอออกมาไม่ดีผมต้องรีชูตใหม่คือบู๊ใหม่บู๊แบบทุกวันที่ไปถ่ายละครผมแบบบู๊ตลอดเลยแล้วก็ช่วงแรกๆเนี่ยเขาใช้เขาเรียกว่าพี่สแตนด์อินเล่นเขาก็แบบมีใส่หน้ากากใส่หมวกเขาก็เล่นให้เราจนช่วงหลังๆเนี่ยคือเล่นเองผมเล่นเองได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยคือเราแบบเล่นทุกวันจนมันบู๊เป็นท่าโพสมันได้มันเข้าเนื้อแล้วเรื่องนั้นถือว่าแจ้งเกิดได้ไหมได้เลยครับผมว่าได้เลยเรื่องนี้ใครทำนะของพี่ธงครับพี่ธงใช่ไหมพี่ธงชัยสันติชัยแล้วพอหลังจากนั้นคือเริ่มจุดประกายแล้วหลังจากนั้นก็มีเรื่องทะเลไฟที่ติดต่อมาเรื่องที่2เป็นพระเอกแล้วก็ขึ้นกลางคืนมาเรื่อยๆครับใช่เห็นบอกว่าเรื่องนึงซึ่งแบบต้องประกบกับเวียคือเพชรตัดเพชรครับเป็นไงเรื่องนั้นตอนนั้นตื่นเต้นมากครับแล้วก็ผมเพิ่งเริ่มได้เป็นพระเอกมาแล้วก็ให้ไปประกบพี่เวียเลยอะไรอย่างเงี้ยผมตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกว่าเกรงมากคิดนานไหมคือตอนเรารับเนี่ยผมรับเลยฮะผมไม่ได้คิดเลยว่าคือไม่ได้กังวลใจว่าเฮ้ยเรากำลังแบบเส้นทางเรากำลังเป็นพระเอกเดี่ยวอยู่ดีวันนึงต้องไปประกบกับเวียอย่างเงี้ยโอ้ไม่มีเลยฮะพอรู้ว่าแบบได้เล่นเพชรแล้วก็มีพี่เวียเลยผมรับเลยเพราะผมอยากเจอกับแบบพี่ๆรุ่นใหญ่ๆที่แบบเขามีประสบการณ์เยอะเพราะว่าพอช่วงหลังๆที่เราทำงานมาสักพักเนี่ยเราเริ่มเข้าใจเรื่องของการแสดงเริ่มเข้าใจการตีบทแล้วเราก็พอได้เจอกับพี่ๆหรือว่าผู้ใหญ่หลายท่านเนี่ยเราก็ได้คุยพอเราได้นั่งคุยเกี่ยวกับเรื่องการทำงานแล้วผมว่ามันเริ่มสนุกแล้วเราชอบอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยตัดสินใจรับเลยก็บอกตอนนี้มิกเป็นลูกรักของช่อง7ขอบคุณมากครับใช่อันนี้จริงๆใช่ไหมบอกเป็นลูกห่วงมากมิกเนี่ยเวียมิกต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ให้เขาป้อนงานดีๆให้เราตลอดเลยตอนนี้มีใครบ้างพระเอกเวียมิกแล้วก็มีผมมีไม้พี่ไม้แล้วก็มีตอนนี้น้องใหม่ๆขึ้นมาก็มีเข้มคุณเล่นกับเข้มนะล่าสุดใช่ครับใช่ไหมเรื่องของคุณหนิงของพี่หนิงใช่บ่วงวิมาลาถ่ายละครบ่วงวิมาลานะครับบ่วงวิมาลานะคุณหนิงเป็นไงอยู่กองถ่ายหนิงเป็นไงเต็มที่ครับเต็มที่ดูทุกรายละเอียดเองหมดเลยบ้าๆบอๆมันผู้จัดตรงเนี้ยเดี๋ยวผมพูดไปแล้วเดี๋ยวพี่หนิงก็จะไม่พี่อยากรู้ทำไมเคยถามพี่ฝากไปถามเจอที่กองถามพี่หนิงพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ผมเจอพรุ่งนี้เจอนะบอกพี่หนุ่มกัญชัยก็ฝากถามว่าพี่หนิงทำไมมาลง Instagram พี่หนิงดูชอบเพ้อถามเลยไปพี่หนิงเขาไปพี่หนิงดูเพ้อนะเหนื่อยผมว่าเหนื่อยจากการทำงานแล้วแบบสติสตังค์เลยเขาอยู่ไม่ใช่แล้วแบบพอมีโอกาสก็แบบได้บอกความรู้สึกอะไรเงี้ยผ่าน IG อะไรเงี้ยมากกว่าแล้วก็บอกหนิงดูแลพระเอกจริงไหมดูแลแต่พระเอกนางเอกไม่ค่อยดูแลไม่ดูแลทุกคนครับผมใช่ฮะดูกระทั่งแบบพร็อพบางทีนั่งอยู่หน้ามอนิเตอร์ผมก็นั่งดูอย่างเงี้ยสักพักพี่หนิงวิ่งปุ๊บบอกพี่หนิงไปไหนฮะวิ่งไปหน้าเซตไปหยิบพ็อปไปหยิบดอกไม้มาจัดมาอะไรเองอะไรเงี้ยบอกพี่หนิงวอก็ได้นะครับเลยเขาต้องการโชว์เปล่าให้โชว์ฉันทำงานเห็นไหมเนี่ยอะไรเงี้ยพองั้นพอเวลาเราไม่อยู่นี่ต้องจับทางให้ถูกคนนี้เขาไม่คนชอบโชว์ถ้าเราไม่อยู่เขาก็ไม่ทำเขาเห็นมิกดูทำให้ดูหน่อยฉันทำพี่ปูเก็บคลิปไม่แล้วดูดิแล้วเชื่อไหมเป็นผู้จัดที่สาระมากเข้มซื้อรถก็ต้องไปเดินถ่ายไปแบบชีวิตวุ่นวายไปหมดรถเขาเป็นเรื่องส่วนตัวก็ไปถ่ายของเขาเนี่ยฝากบอกเลยนะถ้ามีโอกาสโอเคทีนี้พระเอกเนี่ยคือพอเป็นพระเอกเล่นกับนางเอกทุกคนไหมในช่องเล่นตอนนี้เล่นมาเยอะแล้วครับเล่นมาเยอะมากจากศัตรูสู่หัวใจอันนี้พี่เห็นเล่นกับพี่อ้ำเป็นนางเอกที่เราอยากเล่นได้มากที่สุดมากเลยครับทำไมอ่ะแล้วก็ตื่นเต้นมากด้วยครับก็ทำไมอ่ะพี่อ้ำสวยครับพี่อ้ำสวยใช่ครับผมยิ่งตัวจริงยิ่งเห็นในกองก็แบบโอ้พี่อ้ำประหม่าเวลาเล่นละครกับอ้ำมากครับคือตอนแรกคือผมแบบเกรงแล้วก็แบบเราก็พยายาม
ทำกันบ้านเยอะๆแล้วก็ทำแบบใจดีสู้เสียงพี่อ้ำสวัสดีครับอะไรเงี้ยแต่พี่อ้ำน่ารักมากครับพอได้เจอแล้วพอได้คุยครับพี่อ้ำแบบว่าพี่อ้ำเฟรนลี่แล้วก็ชิลมาก แล้วเขินไหมต้องแบบดึงตัวมากอดต้องแบบยิงปืนต้องอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกไง เขินครับเขิน เขิน ค เนี่ รับ ย ผมใช่ฮะแต่ผมเป็นคนชอบแบบชอบแกล้งชอบชวนคุยชอบแหย่ชอบอะไรย่า ต้อง เย ขอโทษเขาก่อน ขอโทษตลอดครับแล้วเวลาจับเนี้ยผมต้องแบบค่อยๆมากๆเลยครับ ทำไมอ่ะ ผมเป็นคน เจ็ ตั บ ว เหรอ ไม่ผมเป็นคนตัวใหญ่แล้วผมก็กลัวไปทำพี่อ้ำเจ็บอะไรเงี้ยพี่อ้ำตัวเล็กแล้วแขนนิดเดียวครับผมจำได้ ไม่แต่ว่าตัวมิกเองก็เวลาเล่นเรื่องไหนก็ต้องถอดเสื้อโชว์กล้ามอะไรอย่างเงี้ย ตลอดเลยครับ ทำไมเพราะอะไรมันเป็นจุดขายเหรอ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมว่าน่าจะตามบทเพราะผมว่าส่วนใหญ่เนี่ยหลายๆเรื่องช่วงหลังๆเนี่ยผู้ชายส่วนใหญ่เขาจะแบบมีถอดเสื้อตลอดเลย ก็คือต้อง ถอดเสื้อในรายการสัมภาษณ์บ้าง พี่ถอดมาพุงพิมพ์ย่อยออกมา ผมพี่ต้องถอดเสื้ออย่างพี่อ้ำเวลาเราถอดเสื้อพี่อ้ำเขารู้สึกว่าเขามาจับเจ็บแบบโอ้โหทำไมมิกเนี่ย พี่อ้ำแกล้งครับ เขาชอบแกล้งใช่ไหม เขาจะแกล้งครับเขาจะชอบแซวเรียกว่าเราชมพูเลย หัวนมชมพู ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ประมาณนั้นครับ ตอนนี้มิกเล่นละครเรื่องอะไรอยู่บ้าง ตอนนี้มีของบวงวิมาลาของพี่หนิง แล้วก็มีสายเลือดสองหัวใจ เห็นบอกมีพระเอกคนหนึ่งใช่ไหม เรื่องนี้เล่นเป็นแฝดครับ เป็นแฝดไม่ ใช่ ใช่ ครับ เป็นแฝดมีอีกคนหนึ่งนี่ คนนี้หล่อมาก จริงป่ะ เกิดมาเพื่อฆ่าวิกทองระยะ จริงป่ะ พี่ป๋องขบวนพี่ป๋องครับพี่ป๋องล่น เชื่อไหม ด้วย เรื่องนี้พี่งงมากเลยแบบพี่เคยนั่งคุยกับเขาอยู่เขามาออกเนี่ยออนกันชัยเนี่ยแหละ ครับ นั่งถ่ายกันอยู่เสร็จปุ๊บโทรศัพท์ว่าเฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวต้องไปถ่ายละครเนี่ยเล่นเรื่องอะไรอ๋อเนี่ยสายเลือดของหัวใจเนี่ย ใช่ครับ เนี่ยเฮ้ยแล้วมึงเล่นเป็นใครกูเล่นเป็นเพื่อนมิกทองระยะ พี่หนุ่มก็ถามว่าละครเป็นยังไงพ่อก็ไม่กล้าตอบเยอะ เออ ไม่แล้ว อ๋อพี่หนุ่มสันติสุขเหรอคะพี่หนุ่มสันติสุขเหรอคะ พี่ป๋องเล่นเป็นใคร เป็นเฮียตงค่ะ ก็มันเป็นใครไอเฮียตรงเนี่ย เป็นเพื่อนพระเอกค่ะ เป็นเพื่อน นี่เป็นไง ชัด โอ้ โด โหสุดยอดไหมอาร์ตโอเคลูก เฮ้ย เก่ง เฮียตรงเป็นเพื่อนพระเอก นี่ ป๋องกับพลเล่นเป็นเพื่อนมิกทองระยะ ถูกต้องถูกต้อง พี่มิกแม่งไม่เลือกคบเพื่อนเลย พี่แม่งตกใจนะ จริงๆนี่มึงเล่นเป็นเพื่อนรุ่นพ่อมึงหรือว่าหรืออะไรเล่นเป็นเพื่อนจริงๆเหรอ ประมาณนั้นครับผมคือเป็นในเรื่องเนี่ยเขาจะได้เป็นเฮียตรงคือเป็นเฮียที่เราแบบนับถือเป็นพี่ เฮียตรงหรือเฮียตีน เฮียตรงเฮียตรงครับเฮียตรง เขาตกชื่ออะไรไปผิดเขียนผิดหรือเปล่าเฮียตรงนะ เฮียตรงครับเฮียตรง จริงๆอยากบอกเฮียตีนใช่ไหม ไม่เอาดีกว่าเฮียตรงครับเฮียตรงครับ เป็นไงป๋องกับพลเป็นไงป๋องกับพล ป๋องน่ารักมากครับ จริงเหรอตรงไหน น่ารักพี่ป๋องน่ารักครับ เขายังไง เฮฮาสนุกส มัน นาน สายไหม ไม่สายเลยครับไม่สายเลย จริงป่ะ ใช่ฮะ บ่นไหมขี้บ่นไหมอุ้ยกูอย่างนี้อะไรเงี้ย ให้โบน ชวนเที่ยวไหมถามจริงป๋องเอาตรงๆเลยนะเอาแบบลูกผู้ชายนะป๋องกับพลชวนเที่ยวเอานวดไหมพี่ถามแค่เนี้ย ยังครับ ชวนเที่ยวเล้าเที่ยวอะไรอย่างงี้ไหม ยังครับยังน่าจะยังไม่สนิทขนาดนั้น แต่ว่าล่าสุดแลก ไม่ ไลน์แลกเบอร์แล้วหลัง เพราะตอนนั้นมันโควิดไง อ๋อมีส่วน ใช่ แต่ว่าตอนถ่ายกันเขาก็มีคุยตลอดว่าเนี่ยช่วงนี้พี่ไม่ได้เข้าบ้านเลย เพราะว่าพี่เซฟครอบครัว มัน เซฟ อยู่กับเมีย ที่บ้าน น้อย อ๋อ จริง ผมก็คิดว่าเซฟ แต่ว่าจริงๆชอบทำเป็นเหมือนกับรักลูก โอ้ยพูดถึงลูกทั้งวันเลยฮะอยู่ จริงป่ะ อยู่ที่กองใช่ครับ ต้องตอนนั้นมีโอกาสได้พูดไงแต่จริงๆอีกไม่ใช่ผู้เล่นพูดไม่เราแต่ป๋องเป็นคนน่ารัก น่ารักมากครับ น่ารัก อยู่ในกองก็จะคุยกันเรื่องของตอนนี้เขาทำซื้อที่ สวน แล้วก็ ประวาน สวนประวาน สวนประวาน นั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ย พี่วันก่อนพี่ก็นั่งดูอินสตาแกรมเขา ครับ ก็บอกโอ้โหดูสิเนี่ยกินไก่นู่นอย่างนี้ดูดิวิวหลักล้าน ครับ พี่พยายามแหวกดูตรงไหนหลักล้านดูยังไงดู ค่าที่ครับ เขาค่าที่ ค่าที่ โอ้โหกินอาหารดูวิวหลักล้านมากเลยดูวิวหลักล้านอะไรเออมิกเนี่ยมีพี่น้องไหม เป็นลูกคนเดียวครับ แล้วมิกเป็นลูกครึ่ง เป็นลูกครึ่งไทยเดนมาร์กครับ คุณพ่อเป็นเดน คุ มา ณ ร์ก พ่อเป็นชาวเดนมาร์กครับ ขอโทษตอนที่คุณพ่อ คุณพ่อเสียแล้วครับ ตั้งแต่วิกอายุเท่าไหร่ ก็ช่วง16ผมคุณพ่อเสียได้ประมาณไม่ถึงเดือนครับ ผมก็ได้เซ็นช่อง อ๋อ ใช่ โอเค ใช่ แต่มิกก็จะอยู่กับคุณแม่ก็จะดูละครดูอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะ ใช่ ซึมซับต่างๆนานามา ใช่ครับ ใช่ไหมครับพูดภาษาเดนมาร์กได้ไหม ได้นิดหน่อยครับผมตอนนี้ลืมไปเยอะแล้วครับ แต่ว่า
ฟังเรายังโอเคยังพอฟังเข้าใจเยอะกว่าพูดเลยเพราะว่าพอคุณพ่อเสียแล้วเราก็ไม่ค่อยได้พูดแล้วก็พออยู่กับคุณแม่เราก็แบบพูดภาษาไทยซะมากกว่าจริงๆแล้วมิกเป็นคนยังไงเป็นคนนิสัยยังไงผมสบายๆครับผมเป็นคนชิลๆเขาบอกเป็นคนสมถะด้วยใช่ไหมด้วยครับก็ผมอย่างที่บอกพอเราสบายๆแล้วเราก็เลยแบบไม่ได้ขวนขวายไม่ได้ต้องการที่จะไปอะไรมากมายผมเป็นคนชอบอยู่บ้านหรือว่าถ้าไม่อยู่บ้านก็ชอบไปเที่ยวอะไรที่เป็นแบบธรรมชาติไม่ช้อปปิ้งไม่ใช้ของแบรนด์เนมไม่มีบ้างนิดหน่อยก็ตามสิ่งที่เราแบบจำเป็นแต่ก็ไม่ค่อยมากแต่เมื่อก่อนนี่ไม่ใช่อย่างนี้เมื่อก่อนนี่คือจะลำบากมากเริ่มต้นครับเริ่มต้นลำบากเหนื่อยใช่ครับทำไมอ่ะเพราะว่าเป็นช่วงอย่างที่บอกว่าพอคุณพ่อเสียแล้วใช่ไหมฮะเราก็ต้องคุณแม่ก็เป็นแม่บ้านมาตลอดเพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนมาเป็นพยายามที่จะเป็นเสาหลักของครอบครัวให้ได้ซึ่งอายุ16ตอนนั้นอายุ16แล้วก็แบบมันกำลังเหมือนจะเริ่มทำงานหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าเราก็ยังไม่ได้เซ็นช่องแล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนเรายังแบบตอนนั้นก็คือเรายังตั้งใจเรียนอยู่อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยค่อนข้างเครียดแล้วก็ผมว่าน่าจะเป็นดวงที่มีโอกาสได้เข้ามาแต่ช่วงเริ่มพี่หนุ่มก็จะรู้ว่าหลายๆคนพอแบบเราอาจจะไม่ได้มีทุนเยอะแล้วก็เราก็มาเริ่มเนี่ยมันต้องใช้เวลาเห็นบอกมิกเคยไม่มีเงินกินข้าวต้องไปขอเงินแม่อะไรอย่างนี้เลยใช่ครับเคยอยู่กรุงเทพนี่ใช่ไหมตอนนั้นขึ้นมาอยู่กรุงเทพแล้วใช่ครับผมต้องยืมเงินคุณแม่หรือว่าต้องอาจจะขอยืมหน่อยพี่ยุ้ยจิรนันท์เป็นคนที่ผมขอยืมตังค์ตอนนั้นด้วยจริงมากใช่ครับผมทั้งที่เล่นละครแล้วเนี่ยนะเหมือนกำลังเพิ่งเริ่มครับมันกำลังเพิ่งเริ่มแล้วบางทีการถ่ายทำละครมันต้องใช้เวลาเป็นบางเรื่องเป็นปีกว่าเป็นหลายเดือนอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยต้องมีอาจจะต้องมีเพราะว่าเราเล่นละครอาจจะต้องรอค่าตอนถูกต้องเพราะละครบางทียังไม่จบเราก็อาจจะยังไม่ได้อะไรอย่างงี้ถูกไหมใช่ไอ้ช่วงนั้นแหละเราก็จะลำบากหน่อยเพราะว่ามันเงินเก็บมันก็อาจจะยังไม่มีในตอนนั้นใช่ครับยืมตังค์พี่ยุ้ยบ่อยช่วงนั้นบ่อยพอควรแสดงนี่รักพี่ยุ้ยมากเลยนะผมรักมากครับผมรักมากครับแล้วคิวจะตามออกไปอยู่กับพี่ยุ้ยเอาไว้ก่อนครับก็ไม่อยากรู้ให้เขาบอกรักพี่ยุ้ยมากพี่ยุ้ยเขาออกจากช่อง7แล้วจะตามเขาไปไหมตอนนี้ผมแฮปปี้อยู่กับช่อง7รักช่อง7มากกว่าตอนนี้พี่ยุ้ยก็รักนะช่อง7ก็รักโอเคพี่ยุ้ยเขาเคยถามว่านิกถ้าเกิดวันนึงหมดสัญญาช่อง7ไปเล่นละครกับทางพี่ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ชวนพี่ยุ้ยยังไม่ได้ถามครับผมว่าพี่เขาคงดูว่าแบบเราตอนนี้เราอยู่ในจุดไหนที่มันค่อนข้างโอเคเราก็แบบเขาก็ปล่อยให้เราแบบไปเต็มที่ก่อนอะไรอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าคือพี่ยุ้ยเนี่ยเป็นคนที่เป็นนางเอกที่พาเราเองเนี่ยเข้ามาสู่วงการแล้วก็เป็นคนทำให้เราแบบได้ยืมเงินเวลาที่เราลำบากคือดูแลเราอยู่ตลอดเวลาจนกระทั่งมาถึงจุดนี้ได้แต่อยู่ช่อง7มาด้วยกันไม่เคยเล่นละครด้วยกันเลยไม่เคยเลยครับนี่เป็นเรื่องที่แปลกใช่ไม่เคยเลยไม่อยากเล่นละครกับพี่เขาหรอผมอยากเล่นมากนะแต่ว่าน่าจะด้วยบทหรือว่าเวลาโอกาสที่มันไม่เคยตรงกันเลยสักเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับก็เลยไม่เคยเล่นด้วยกันเลยครับเป็นคนเจ้าชู้ไหมเมื่อก่อนปัจจุบันเราก็พยายามระงับมันไว้ไงฮะใช่ไหมมันระงับได้ด้วยเหรอความเจ้าชู้ได้มันทำจริงเหรอใช่ครับใช่พี่หนุ่มฮะพี่ไม่เคยเป็นเพราะทุกคนแบบโอ้โหเจ้าชู้ยังไงเนี่ยมิกบอกมิกเป็นคนเจ้าชู้ยังไงก็เมื่อก่อนก็คือเราก็แบบคุยหลายคนในเวลาเดียวกันอะไรคือเมื่อก่อนแบบคือนานแล้วนะฮะตอนประมาณอายุประมาณ20อะไรเงี้ยครับผมใช่ครับแล้วตอนอยู่คือเข้าวงการแล้วถูกไหมเขาเข้าตั้งแต่16ถูกป่ะใช่ครับเป็นพระเอกแล้วยังครับยังไม่ได้เป็นพระเอกเต็มตัวผู้หญิงเนี่ยคือจะเป็นคนในวงการไหมมีทั้งในทั้งนอกครับตอนนั้นมีทั้งในวงการแล้วก็นอกวงการก็คือเอาเป็นว่าคือเราเป็นคนเจ้าชู้เมื่อก่อนใช่ครับผมใช่ครับใช่แต่ว่าก็คือคบทีละคนถูกไหมคือเมื่อก่อนอาจจะมีแบบคุยซ้อนบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้คือแบบเราคบทีละคนไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้มีแฟนแล้วมีแฟนเดี๋ยวกันตอนนี้ยังครับมันมีข่าวลือแบบหลายครั้งมากที่แบบได้ยินมาพี่ไม่รู้มิกจะเคยได้ยินหรือเปล่านะครับเขาบอกว่าในหลายๆครั้งที่มิกเวลามีความรักแล้วไม่ประสบความสำเร็จทางด้านความรักเพราะว่าผู้จัดการเนี่ยไม่ค่อยคบกับใครแล้วมิกจะเป็นคนที่เชื่อฟังผู้จัดการมากอันนี้ไม่เลยฮะอันนี้ไม่จริงเลยครับไม่จริงเลยใช่ไหมไม่จริงเลยครับผมผู้จัดการเคยแบบมิกอย่าไปคบคนนี้มิกเนี่ยคอยพยายามกันพยายามอย่างเงี้ยอันนี้ผมก็เคยได้ยินมานะฮะอันนี้ผมบอกเลยเคยได้ยินใช่ไหมเคยได้ยินมาเหมือนกันครับผมก็งงเหมือนกันว่ามาจากไหนเพราะว่าไม่จริงเลยครับผม
ว่าผมบอกนะครับผู้จัดการผมนะพี่ปูเนี่ยบางทีเป็นผู้จัดด้วยซ้ำก็คือถ้า คือ เขา จัดให้ คนไหนแบบน่ารักมิกคนนี้น่ารักนะอันนี้นะสนใจไหม เอาจริงป่ะ อย่างนี้เลยจริงๆผมไม่โอ้โห แล้วแบบเขาแบบประเภทแบบว่าเอ้ยแบบไม่อยากให้ไปกับคนนี้อย่าไปนะเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวอันนี้เป็นข่าวเนี่ยคือมีไหม ไม่มีเลย ไม่มีกัน ไม่มีกันนะ มันมีข่าวลือถึงขั้นที่ว่ามิกกับผู้จัดการเนี่ยแอบคบกันด้วย ป เคยได้ยินไหมเคยได้ยินไหม อันนี้นี่ไม่เคยได้ยินครับ มีข่าวลืออย่างนั้น อันนี้ผมว่าไปไกลแล้ว คือเหมือนเขาหวงเขาอะไรอย่างเงี้ย อ่า แบบคบกันแอบคบกันเพราะหัวอะไรเงี้ยมีไหม เคยได้ยินไหมผมไม่เคยได้ยินครับ แต่ว่าไม่มีแน่นอนฮะ ไม่มีใช่ไหม ใช่ครับผมว่าอันนี้น่าจะไปไกลแล้ว อืมแต่มันมีคนพูดมีคนลือ อ๋อ มี ก็ คนลือ ก็คือขออนุญาตนะครับบอกตรงนี้เลยนะครับ ผมว่าในถ้าในเรื่องของความรัก หรือว่าในเรื่องของการใช้ชีวิตต่างๆ ที่ผมทำมาเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะเป็นคนจัดการตัวเองได้ นอกจากเรื่องงานก็เป็นส่วนของเรื่องงานที่เราต้องคุยกันนะครับผมสมมติว่าเรื่องส่วนตัวเรื่องมันเป็นส่วนตัวเลยส่วนใหญ่ผมจะเป็นคนจัดการเองไม่มีใครมาบังคับผมได้ผมขอย้ำอีกทีหนึ่งจากที่ผมเคยย้ำมาหลายครั้งแล้วอะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับ ส่วนใหญ่เวลาไปไหนมาไหนผู้จัดการก็จะไปกับเราตลอดถูกไหม ถ้าสมมติไปทำงานเนี่ยไปก็ไปกับผมอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าวันไหนที่แบบไปทริปเที่ยวหรือไปด้วยกันเพราะว่าพี่ปูผู้จัดการผมเนี่ยเขาไม่ได้เป็นผู้จัดการอย่างเดียวเขาเป็นเหมือนพี่สาวเป็นเหมือนแม่ผมที่แบบบางทีมีเรื่องเครียดๆหรือมีอะไรเนี่ยผมก็จะปรึกษาพี่ปู เขาดูเรามากี่ปีละ ตั้งแต่ผมอายุ16ครับ ฮะ ที่เข้ามา ตั้งแต่ตอนสมัยยุ้ยตอนนู้นเลยเหรอ เขาเป็นเพื่อนของพี่ยุ้ยจิรนันท์ จริงป่ะ เขาเรียนกันมาตั้งแต่ประถมหรือมัธยมนั่นแหละตั้งแต่ม .1 นะครับ ตั้งแต่มหนึ่ง เขาเป็นเพื่อนกับพี่ยุ้ยแล้วเขาก็สนิทกันมาก แล้วก็ผมเข้ามาพี่ยุ้ยก็เห็นผมแบบผมก็งงพี่ยุ้ยรักผมมากแล้วเขาก็เห็นผมเป็นน้องคนหนึ่งฮะเขาก็บอกให้พี่ปูช่วยพาผมไปหาห้องเช่าหาที่พักตอนนั้นคือผมไม่รู้อะไรเลยในกรุงเทพผมขึ้นมาครั้งแรกพาผมไปหาทุกอย่างแล้วก็แบบช่วยดูช่วยแบบช่วยเข็นช่วยขัดเกลาผมมากับพี่ยุ้ยอะไรอย่างเงี้ยใช่ตั้งแต่ตอนนั้น นอกจากที่เป็นผู้จัดการแล้วเนี่ยเขายังเป็นเหมือนพี่สาวเป็นเพื่อน เป็น เพื่อน แม่ เป็นแบบกลุ่ม เป็นทุกอย่างที่คอยดูแลเรา กลุ่มเพื่อนเดียวกันที่เวลาไปเที่ยวเราก็จะไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ ไม่มีเรื่องของการกันซีนคนอื่นๆ ที่จะเข้ามาหาเรา ไม่มีแน่นอน เรื่องของแบบความรักฉันชู้สาวไม่มีแน่นอน ไม่มีแน่นอนครับผมคอนเฟิร์มครับ นี่แหละเพราะว่ามันก็มีข่าวนู่นข่าวนี้ก็เพราะว่าอาจเป็นไปได้เพราะว่ามิกเองเนี่ยอาจจะแบบไม่ปัจจุบันไม่มีแฟนไม่ได้เปิดตัวแฟน ครับ แล้วเวลาไปไหนมาไหนก็ไปกับผู้จัดการคนอาจจะไปจับประเด็นนี้ก็ได้ อาจจะเป็นอย่างนั้นครับผมอาจจะเป็นอย่างนั้นครับแต่บอกกันเลยนะครับว่าผมว่าคนเราทุกคนไม่เหมือนกันบางคนอาจจะเข้ามาคนเดียวเขาไม่ได้เริ่มต้นมากับคนอื่นรอบข้างเขาทำมาด้วยตัวเองทำคนเดียวแล้วเขาก็เลยอาจจะประสบความสำเร็จคนเดียวแต่ว่าสำหรับตัวผมเนี่ยผมโชคดีที่ผมมีพี่หลายๆคนที่เขาแบบเขาเห็นเขารักเราเหมือนน้องคนนึงที่เขาแบบช่วยขัดเกลาเราแล้วพอวันหนึ่งที่เราประสบความสำเร็จเนี่ยผมก็ไม่ผิดที่ผมจะพาเขาประสบความสำเร็จมาด้วยเราก็ไม่ได้ไปคนเดียวซึ่งทิ้งเขาไว้ข้างหลังแต่ว่าเราแฮปปี้ไปด้วยกันมีความสุขด้วยกันผมว่าหลายๆคนก็มีชีวิตเหมือนกับผมที่เป็นอยู่ตอนนี้ คือเราก็ไม่ได้ทิ้งเขาในวันที่เราในวันที่เราลำบากเขาก็ไม่เคยทิ้งเรา ใช่ครับผม เวลาที่วันที่เราสบาย เราก็ต้องพาเขาไปด้วย ถูกต้องครับแต่ก็ไม่ได้ไปทุกที่นะครับเวลาผมไปกับพี่ทันผมไปกับพี่อนัทผมก็ไปกันสักพี่เขาก็ไม่ได้ไป ไปไหนวะ เวลาผมไปกับเพื่อน ไปไหนกัน ไปทานข้าวไปออกกำลังกายหรืออะไรแบบนั้นใช่ครับผมที่ไม่ได้ไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับเอาเวลาที่ไหนไปจีบผู้หญิง ตอนนี้ผมยังไม่ได้จีบใครเลยฮะเพราะว่าผมว่าตอนนี้ผมกำลังแบบมีความสุขมากแฮปปี้กับการทำงานไปเที่ยวมีเวลาว่างผมแบบอยากไปไหนอยากออกไปอยากทำอะไรผมแฮปปี้ ชอบผู้หญิงแบบไหน ผมแพ้ความขาว ชอบขาว ผมเวลาไปไหนผมก็จะบอกทุกทีผมแพ้ความขาวผมชอบมองขา ชอบมองขาผู้หญิง ใช่ครับ ชอบเรียวๆขาเรียวๆ ชอบเรียว ใช่ครับ มีส่วนอื่นไหมที่มอง ๆเริ่มจากข้างล่างขึ้นมา มือไม้อะไรอย่างเงี้ยแบบ ก็สมส่วนเอาเป็น ห ว่า น้าเป็นไงหน้า สมส่ว ต้องเป็นไงหน้าต้องเป็นแบบลูกครึ่งไหมหรือว่าต้องเป็นแบบหมวยหรือเป็นยังไง ไม่ได้ฟิกว่าต้องเป็นแบบไหนครับผมก็แบบว่าโอเคเขาก็น่ารักแล้วก็แบบโอเคนะดูแบบดูดีอะไรเงี้ยเราก็โอเคแล้วครับผมส่วนใหญ่ผมจะเน้นแค่แบบคุยกันแล้วเข้าใจแล้วก็แบบนิสัยเราตรงกันได้อะไรเงี้ยโอเคอย่างนั้นมากกว่า ไอ้ที่ว่าแบบนิสัยเข้ากันได้เนี่ยมันคืออะไรคือต้องเข้าใจในมุมที่เราทำงาน หรือเราให้เขาได้แค่นี้หรืออะไรยังไง
เอ่อผมว่ามันขึ้นอยู่กับหลายอย่างครับเรื่องเวลาก็สำคัญการที่เราจะคุยกับใครคนนึงเนี่ยคือเราต้องเข้าใจก่อนว่าคนทุกคนเราไม่มีใครที่ดี 100% ทุกคนมีทั้งข้อดีและข้อเสียมันอยู่ที่ว่าเวลาเราศึกษากันแล้วเรารับข้อเสียของเขาได้มากแค่ไหนเท่านั้นเองถ้าสมมุติว่าเรา2คนคุยกันแล้วเรารับข้อเสียของกันได้ทั้งหมดเราก็สามารถอยู่ด้วยกันได้ผมว่าแต่ทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดมันต้องอยู่ในพื้นฐานของคำว่าความรักนะฮะคือเหตุผลกับความรักผมว่ามันต้องไปด้วยกัน ในช่วงเนี้ยหรือว่าไปข้างหน้าเนี่ยมองอนาคตยังไงบ้างจะเล่นละครนี้ไปเรื่อยๆหรือว่า หลักๆแล้วคือเราต้องโฟกัสที่ละครก่อนแล้วก็ตอนนี้ผมก็เพิ่งไปซื้อที่เขาใหญ่ผมก็อยากจะแบบก็เราก็ไปซื้อมา4 ไร่ใช่ไหม ใช่ครับซื้อตรงไหนของเขาใหญ่เลยทอสกาน่าไปหน่อยครับไม่เกิน5 นาทีครับอ๋อเหรอใช่ครับออกเข้าไปในเส้นนั้นเลยเหรอใช่ครับโอ้โหดีจังเลยอ่ะแล้วไงคือจะเอาไปทำอะไรยังไงก็ตอนนี้ยังคิดไม่ออกว่าจะไปทางไหนดีฮะแต่ว่าก็อาจจะหนึ่งคือเราอยากสร้างบ้านเพราะว่าผมเป็นคนชอบธรรมชาติชอบแบบอะไรอากาศเย็นๆอะไรเงี้ยอาจจะสร้างบ้านแล้วก็อาจจะอนาคตอาจจะแบบอาจจะสร้างหรือทำอะไรธุรกิจอะไรเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยครับผมละครอยากเล่นเรื่องอะไรอยากเล่นบทอะไรที่เรายังไม่เคยทำอย่างล่าสุดที่เล่นเป็นแฝดอันนี้ก็เป็นแบบเรื่องแรกที่เราแบบยังไม่เคยทำแล้วเราก็อยากทำมากอะไรเงี้ยวันก่อนพี่ดูชื่ออะไรโจใช่โจกับเจครับนะพี่จำได้ขอบคุณครับผมพี่ตามดูอยู่โจกับเจแล้วนางเอกในเรื่องนี้2 คนเหมือนกันใช่ไหมใช่ครับมีทิสากับเจนนี่ฮะเจนนี่เป็นน้องไทยซูเปอร์โมเดลคนใหม่น้องได้ตำแหน่งมาแล้วก็ทิสาเนี่ยก็เป็นแบบสนิทกันมานานแล้วแต่ว่าคู่จิ้นด้วยป่ะเป็นเรื่องแรกใช่ครับเป็นเรื่องแรกที่เคยร่วมงานกันด้วยครับเป็นเรื่องแรกที่เล่นคู่กันแล้วก่อนหน้านั้นน่ะก่อนหน้านั้นคือลูกผู้ชายไม้ตะพดเนี่ยผมเล่นร้ายแล้วคุณทีเขาเล่นเป็นนางเอกกับพอดตอนนั้นเขาคู่กับแล้วเป็นคู่จิ้นกันได้ยังไงอ่ะน่าจะเพราะเรื่องสายเลือด2 หัวใจหรือเปล่าครับที่แบบพอเวลาเราทำงานด้วยกันมันก็มีถ่ายรูปมีเซลฟี่มีแบบนั่นคือคนก็รู้สึกว่าอยากจะให้แบบเป็นคู่จิ้นอะไรใช่ครับผมแล้วก็อีกหนึ่งคือบ้านอยู่หมู่บ้านเดียวกันตอนนี้เหรอคุณทิสาใช่ครับเวลาแบบผมมีทริปแบบไปทำบุญไปเที่ยวหรืออะไรเงี้ยแล้วคุณทีเขาเป็นคนชอบทำบุญอยู่แล้วผมก็จะชวนเขาไปแล้วก็ไปด้วยกันแต่วันนี้มิกเองยังไม่มีแฟนใช่ไหมตอนนี้ยังครับตอนนี้ผมยังแบบแฮปปี้กับการทำงานไปเที่ยวหรือว่าใช้สายตาของผมได้แล้วอย่างทิสาเขาก็น่ารักดีครับสเปคไหมเงี้ยเขาก็ขาวตอนนี้เขาโสดอยู่ใช่ป่ะเขาน่าจะโสดรู้อีกคุยกันผมก็มีปรึกษาเขาบ้างคุยกับเขาบ้างอะไรเงี้ยเรื่องปรึกษาชีวิตว่าแบบเขาทำอะไรอยู่ตอนนี้โอเคไหมอะไรเงี้ยผมส่วนใหญ่เขาก็เล่นเกมรู้ทุกเรื่องของเขานะสนิทกันครับเหรอมันมีโอกาสพัฒนาไหมโอกาสเนี่ยผมตอบไม่ได้จริงๆแต่ว่าไม่ได้ปิดก็ไม่ได้ปิดครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยครับแฮปปี้กับการแบบโอเคนะก็เป็นเพื่อนกันคุยกันไปคุยกันได้ทุกอย่างใช่วันนี้ถือว่าพิเศษถึงขั้นไหนก็ถ้าถามว่าสนิทกับหลายๆคนไหมก็ตอนนี้ก็สนิทที่สุดครับก่อนนอนบอกว่าเฮ้ยนอนแล้วนะอะไรเงี้ยไม่ยังมีบ้างเวลาที่แบบเอาไปทริปด้วยกันแล้วกลับมาเดี๋ยวถึงบ้านแล้วหรือยังอะไรเงี้ยก็จะถามใช่หนุ่มมันยังยิ้มอย่างนี้นะไม่อยากรู้มีโอกาสจีบไหมเอาตรงๆเลยอ่ะผมเอาจริงผมยังตอบไม่ได้ครับผมตอนนี้มันแบบแฮปปี้แล้วก็ไม่กลัวคนอื่นจะมาแบบมาจีบก่อนเหรอผมก็ไม่ได้ไปลังเขาไว้อะไรเงี้ยคือตอนนี้เราก็เป็นแบบเป็นเพื่อนกันแล้วถ้าเขาแบบผมว่าเขามีคนที่แบบคุยผมก็โอเคผมก็แฮปปี้ด้วยผมก็ไม่ได้แบบแต่หรือถ้าเกิดมีคนมาคุยกับเขาต้องมาบอกเราด้วยเหมือนกันเขาจะบอกหรือไม่บอกก็ได้เลยผมก็ไม่ได้ไปห้ามครับเป็นเพื่อนได้ไหมเพื่อนเป็นเพื่อนได้ไหมระหว่างเพื่อนกับแฟนอ่ะเป็นเพื่อนอ่ะจะไม่ขนาดนั้นเป็นเพื่อนพอผ่านไปก่อนครับเป็นเพื่อนใช่ครับเป็นเพื่อนนะโอเคคือจริงๆแล้วมิกเป็นคนแบบสายชอบ direct IG หาคนนี้อย่างนี้ใช่ไหมมีบ้างครับส่วนใหญ่จะเป็นแกล้งแซวๆมากกว่าเหรอไม่กลัวเหรอไม่กลัวผู้หญิงก็แบบแคปไปแล้วก็ไปอุ๊ยมิกทองระยะเห็นไหมเนี่ยส่ง IG หาฉันเนี้ยกลัวไหมเราก็ไม่ได้แบบdirect ไปว่าแบบคิดถึงนะอะไรเงี้ยเราไม่ได้ส่งไปแบบนั้นเราส่งยังไงบอกพี่หน่อยสอนพี่หน่อยดิถ้าเกิดรู้สึกโอ๊ยผู้หญิงคนนี้หุ่นดีจังเลยอยากจะส่งบอกเราต้องส่งยังไงเราอย่าส่งรูปนั้นครับเราต้องทำยังไงหารูปที่เขาแบบทานข้าวหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็อุ้ยอันนี้ทานร้านไหนครับใช่ไหมอะไรประมาณนั้นในร้านไหนครับอยากไปจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
อย่างตอนนี้ผมโอเคผมสามารถทำได้เยอะกว่าคนอื่นเพราะว่า โอ้ เรา พูดอย่างนี้พี่หงอยเลยเนี่ยบิ๊กบอกบิ๊กทำได้ที่ไม่มีครอบครัว เรายังโสดอยู่ไงฮะเราก็แบบสามารถที่แบบทำอะไรได้มากกว่า แต่ไม่เป็นพระเอกไง เรา แต่พระเอกก็มีจิตใจนะ ใช่ครับเราก็แบบเราก็ไม่ได้ไปทำอะไรเสียหายแล้วก็แบบถามสารทุกข์สุขดิบธรรมดาใช่ครับเอาจริงผมค่อนข้างเป็นคนตรงๆนะฮะคือถ้าผมชอบผมก็จะบอกว่าช บอกเลยว่าชอบ ถ้าผมจีบผมก็จะบอกเลยว่าผมจะจีบนะ จริงป่ะ ใช่ฮะ ส่งไดเรกไหมเนี่ยเหรอ อาจจะมีส่งเดเล็กบ้างหรือว่าบางทีผมก็บอกตรงๆเลย ขอดูหน่อยนะตอนนี้ส่งให้ใครบ้าง ไม่มีเลยผมลืมมาโทรศัพท์มาด้วย ตอนนี้ไม่ได้ส่งให้ใครนะ ก็มีคุยกันปกติครับไม่ได้แบบไม่ได้ เป็นเพื่อนๆกันไป ใช่ครับ อ ผ ย่าม งเงี้ย เป็นเพื่อนพี่ๆน้องๆกันไปแต่ถ้าสมมติว่าเราคบใครคนนึงเนี่ย ผมก็จะไม่ได้เล็กหาคนอื่น วีรภาพเคยพูดคำนี้กับพี่วีรภาพเคยพูดคำนี้กับพี่ แล้วเขาก็ไม่ได้เล็กหาใคร พี่จำได้เลยวีรภาพกำลังกินข้าวอยู่เงี้ยแล้วก็พูดอย่างเงี้ยพี่แต่ถ้าเกิดผมนะพี่หนุ่มนะผมว่าคบกับใครเนี่ยนะแบบผมแบบก็จะผมจะคบจริงจังผมจะไม่ คือน้ำลายไหล จริงแล้วเขาจะเวลาพูดอะไรก็พี่ไอ้เรื่องเจ้าชู้เนี่ยมันไม่ได้เป็นเหมือนไข้หวัดนะที่แบบจะติดกันแบบอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นคนแบบนั้นอ่ะ จริงๆมันก็เป็นธรรมชาติของมนุษย์ ใช่ ถูกป่ะแล้วแต่ว่าใครจะเป็นยังไง ถ้ามีแฟนแล้วผมคุยคนเดียวเลยผมจะแบบปิดกั้นทุกอย่าง โอเคขออนุญาตเดี๋ยวก่อนจะจบรายการคุยกับทางปูนิดนึงปู ได้ สวัสดีนะ ค่ะ ปูนี่เป็นผู้จัดการเนาะ ใช่ค่ะ ดูแลกันมานานมากเนาะ ใช่ค่ะแต่ เออ 16ค่ะ 16เนาะบิ๊กเป็นคนยังไงดูแลยากไหม ไม่ค่ะ เป็นคนง่ายมากเลยค่ะ อ๋อแล้วเวลาเขามีปัญหาเรื่องของความรักเรื่องอะไรเขาปรึกษาอะไรบ้างไหม มีบ้างค่ะพี่หนุ่ม มันไม่ราบรื่นทางด้านความรักอย่างเงี้ยแล้วบางเรื่องเนี่ยเท่าที่พี่สัมผัสเนี่ยคือเหมือนกับเขาก็ไม่เคยออกมาพูดอะไรอย่างเงี้ยมันเพราะอะไรในมุมของปูเองปูบอกเขาเปล่าว่าอย่ามาพูดหรืออะไรเงี้ยเพราะอะไร เขาปกติโดยนิสัยเขาเป็นคนไม่พูดอยู่แล้วค่ะ ถ้าไม่ถึงแบบจุดหนึ่งเขาจะไม่พูดเลย คือใครอยากจะพูดถึงเขายังไงก็พูดไปไม่เป็นไร ใช่ อะไรเงี้ย ค่ะ เขาจะมองโลกในแง่ดีมาก ใช่ เขาจะบอกว่าอันไหนปล่อย มองโลกในแง่ดี ได้อันไหนปล่อยได้ปล่อยนะพี่ปูอะไรปล่อยอะไรอย่างเงี้ย อืม มิกไม่ค่อยอะไรกับใครพี่หนุ่ม ผมจะไม่ค่อยเอาเรื่องอะไรที่มันเรื่องมาใส่ในหัวผมว่าจะอันไหนที่มันแบบ ถ้ามันไม่มากเกินไปจริงๆเนี่ยพอได้ผมก็ปล่อย แสดงว่ามิกก็คือต้องเคยได้ยินข่าวเกี่ยวกับตัวมิกในหลายๆเรื่อง แต่พี่ไม่เคยได้ยินมิกออกมาตอบโต้ไม่เคยได้ยินมิกออกมาพูด ไม่เคยออกมาให้สัมภาษณ์ไม่เคยอะไรเลยนะ ใช่ครับ ในทุกๆเรื่อง ใช่ครับความจริงมันมีหลายข่าวมากครับที่เคยได้ยินมาว่าแบบ ผมเป็นคนไม่ดีบ้างเจ้าชู้บ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยอันไหนที่มันไม่หนักมากจริงๆเนี่ยผมก็จะไม่เอามาคิด ผมก็จะแบบจะทิ้งมันไว้ดีกว่าเลยเพราะว่ายิ่งถ้าเราออกมาพูดหรือออกมาแบบออกมาบอกความจริงหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันมีทั้งคนที่เข้าใจและไม่เข้าใจ คนที่เข้าใจเนี่ยเขาโอเคเขาก็เข้าใจเราเขาก็เปิดใจ แต่ว่าคนที่เขาปิดแล้วจริงๆเนี่ยเขาก็จะยิ่งตอบโต้ผมก็เลยคิดว่าเราเลือกที่จะแบบให้เวลาเป็นคำตอบของมันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยววันหนึงทุกคนก็เข้า แล้ว ใจ เครียดไหมเรากลุ้มไหมเราเครียดไหมว่าแบบเฮ้ยอีกแล้วเหรอวะเฮ้ยทำไมไม่พูดแบบนี้วะเฮ้ยกูไม่ใช่อย่างนั้นอะไรเงี้ยเป็นไหมหรือว่าก็ก็เป็นอย่าพูดไป มีบ้างครับบางทีช่วงแบบทำงานเหนื่อยๆแล้วแบบพอมาเปิดโทรศัพท์หรือมามีคนบอกว่ามีข่าวนู้นข่าวนี้แล้วมันก็ยังมีบอกโอ้เอาอีกแล้วทำงานก็เหนื่อยพออยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมก็เลือกที่จะแบบปล่อยมันไปดีกว่าเดี๋ยวมันก็ดีเองอะไรที่มันไม่เป็นความจริงเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะหายไปเอง แล้วไม่กลัวหรือว่าคนจะคิดไปแล้วอ่ะคิดไปแล้วอ๋อเฮ้ยเราไม่เคยออกมาพูดแต่ว่าอาจจะมีคนอื่นพูด แล้วกลายเป็นก็ต้องคิดมุมเดียวอ่ะเขาจะฟังมุมอื่นแต่ว่าไม่เคยฟังจากมิกเขาเข้าใจไปแล้วเขาไม่เชื่อไปแล้วอย่างเงี้ย อย่างที่บอกว่าถ้ามันไม่เกินไปจริงเนี่ยผมก็จะไม่พูดแต่ว่าบางเรื่องที่เราคิดว่าเราต้องออกมาพูดเนี่ยผมก็จะออกมาพูดแล้วผมก็ได้พูดไปหมดแล้วแล้วที่เหลือมันอยู่ที่ว่าเขาจะเข้าใจเรามากแค่ไหนหรือว่าเขาก็ยังคิดเหมือนเดิมอยู่อะไรเราไปห้ามความคิดคนไม่ได้ครับผมแต่ว่าเราเลือกที่จะแบบอธิบายในสิ่งที่มันเป็นความจริงของเราดีกว่าแค่นั้น แต่ปูไม่เคยห้ามเขามีแฟนใช่ไหม ไม่เคย ที่มีข่าวลือว่าห้ามมีแฟนห้ามนู่นดีนั่นคบกับคนนี้ก็ไม่ได้อย่าไปคบเดี๋ยวจะมุนไม่เอาไม่มีใช่ไหม โอ้ไม่มีเลยค่ะพี่หนุ่ม โอ้โห ไม่มีเลยใช่ไหม โหเด็กสมัยนี้บังคับไม่ได้อยู่แล้วค่ะพี่หนุ่มถึงเขาจะมีแบบโอ้โหเขาไม่ฟังเราอยู่แล้ว
แล้วจัดให้เขาบ้างไหมจัดให้บ้างไหม มีบ้าง ว่าคนเนี้ยสวยนะ คนนี้น่ารักนะ จัดไปแล้วรุ่นหนึ่งรุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่คือใครจัดยุ้ยกับทันใช่ไหม มีไม่ทันมีไม่ทัน นี่เป็นแผนกจัดหา ในใจ นะไม่แล้วเห็นเวลาเขาจะซื้อรถต้องไปขออนุมัติด้วยเหรอ ใช่ค่ะ อย่างที่บอกว่า คือตัวเองทำงานมันเหนื่อยขนาดไหนแล้ว ตัวเองเคยลำบากมาก่อนอะคุณต้องเก็บสิอะไรอย่างเงี้ย คือแบบเขาเรียกอะไรอะการประหยัดอะ พี่ปูจะสอน อืม ปูจะสอน รู้จักใช้มากกว่าค่ะ ใช่ครับ ให้รู้จักใช้แล้วให้เขาไปถ่วงเอาเองว่า ควรหรือไม่ควร มันจำเป็นไหม ใช่ค่ะ อ่า หรือบางอย่างซึ่งเราเห็นเขาเหนื่อยมามากแล้ว เอ้ยเขาอยากได้จริง ๆ นะอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะแบบได้อะไรอย่างเงี้ย ได้ ทำไมถึงต้องขอปูอ่ะ ก็อย่างที่บอกเลยครับว่าพี่ปูไม่ใช่แค่ผู้จัดการพี่ปูก็เป็นเหมือนพี่สาวเป็นเหมือนแบบแม่คนหนึ่งที่แบบพี่ปูผมจะแบบซื้อรถเนี่ยผมโอเคไหมผมทำงานมาเหนื่อยนะผมขอหน่อยนะอะไรเงี้ยมันก็เหมือนแบบเราแบบนับถือพี่คนหนึ่งที่แบบเขาดูแลเรา ทั้งที่ตังค์เป็นตังค์เราทำงานมาเงินก็อยู่ในบัญชีเรา อ่าฮะ แต่ว่าปูขอซื้อนะ ก็นิดนึงอ่ะ อ๋อเหรอ ใช่ครับมันก็ต้องแบบ คือให้เกียรติเขา ให้เกียรติเขาขอแบบว่า แล้วต้องบอกว่า อย่าเลยมิก ผมก็โอเคผมก็แบบ ก็ไม่ซื้อ อันไหนที่ ไม่กูจะซื้อ มีเหมือนกัน แต่คืออย่างแรกเลยถ้าแบบเราเห็นว่าเขาเห็นดีด้วยนะอะไรเงี้ยมันก็หนึ่งเลยคือผมเซฟตัวผมแล้วอนาคตเราว่าผมก็ยากแล้วเพราะว่าคุณก็เห็นดีผมด้วยนะก็คุยแล้วไง คุยแล้วพี่ปูก็โอเคนะอะไรเงี้ย แล้วที่บอกว่าเขาบอกเขาอย่าเลยแต่กูจะซื้อแล้วกูซื้อด้วย อย่างเงี้ยมีไหม มีฮะ อะไร ก็มีมอไซค์มีมอไซ เขา ค์ บอกจะไปซื้อแล้วมันอันตราย อันตรายมึงขับนู่นนี่นั่นผมว่าขยันขยอแล้วก็สรุปว่าจะซื้อดีก ก็ ว่า ซื้อแล้วอย่างนั้นทำยังไงอ่ะคือแล้วเขา เนี่ยทุกวันนี้ผมจอดอยู่บ้านไม่ได้ขับเขาก็บอก ก็เห็นไม่บอกแล้วเนี่ยซื้อเห็นนะ นี่ จอดอยู่เงี้ย มันเป็นอย่างเงี้ย บอกแล้วไงอย่างนี้ใช่ไหม ใช่ฮะ ตอนนี้ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว ปีนี้30ครับคือผมมองว่าผมโชคดีที่มาเจอแบบรุ่นพี่ปูพี่ยุ้ยพี่ทันพี่ในกลุ่มคือทุกคนเนี่ยผมเป็นน้องเล็กสุดของกลุ่มเลยเพราะฉะนั้นเวลาเราไปทานข้าวหรือไปคุยอะไรผมก็จะได้ฟังเรื่องราวต่างๆ ที่แบบพี่เขาทำแล้วว่าประสบความสำเร็จด้วยไม่ประสบความสำเร็จด้วยอะไรเงี้ยเขาก็จะมี เขาก็จะมีคำแนะนำดีๆมาให้เราตลอดผมว่าผมโชคดีที่ผมได้มาอยู่แบบเจอพี่ๆอะไรเงี้ยผมก็จะค่อนข้างที่จะผิดหวังน้อยหมายถึงว่าทำอะไรผมค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จมากกว่าเพราะว่าผมมีตัวอย่างมีคำแนะนำดีๆจากพี่เขาตลอดเลย ห่วงอะไรอีกไหม ค่ะ สาวๆนู่นนี่นั่น โอ้โห กลัวไม่เข้าไปเตาะใน IG ต่างๆนั่นนะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะเป็นข่าวขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย นั่นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว เป็นเรื่องปกติแล้วโอ้ยมิกจริงเหรอ มันต้องมีกัน เตือน บ้าง ขึ้นมา ค่ะ เตือนมิกระวังนะไปคุยกับเขาเดี๋ยวเขาไปแคปแล้วเอาไปลงอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องวัยรุ่นวัยรุ่นค่ะวัยรุ่น ไม่แต่อย่างเงี้ยดีคือเขากล้าเปิดเผย ใช่ เพราะถ้าเกิดวันหนึงมันมีข่าวขึ้นมาอ้าวก็ผมก็เคยบอกอยู่แล้วผมทำอย่างนี้จริง ใช่ไหมฮะเนี่ยเราเซฟตัวเองครับ ๆถูกไหมถ้างั้นเดี๋ยวพี่ก็จะพูดอย่างนี้บ้างก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ผมก็ชอบเด็กผมก็ชอบหาคนนู้น แต่พี่หนุ่มมีครอบครัวแล้ว เนี่ยมันควรจะจบรายการตรงนี้แหละแต่เขาก็ถือว่าเขาชัดเจน ใช่ ชัดเจ ค่ะ น ถูกไหมชัดเจนว่าอ้าวก็บอกไปเลยว่าผมอ่ะเป็นคนที่แบบผมชอบผู้หญิงคนนี้ผมก็คุยก็ลองคุยดู ใช่ครับ ก็จะบอกเลยผมชอบนะ ก็คุยดูถ้าโอเค มันไปกันได้เราก็ไปแต่ถ้าสมมติมันไปกันไม่ได้เราก็ต้องแยกจากกันไหมหรือว่าให้พื้นที่ต่อกันไหมอะไร เปิดแบบนี้ไม่กลัวแฟนคลับจะโกรธหรอแววตา ตอนแรกแฟนคลับไม่คิดตอนแรกเริ่มคิดแล้ว ไม่น่าชี้ช่องนี้ฮะแต่ไม่เป็นไรหรอกเขาก็แบบเขาเป็นผู้ชายนะแล้วก็แบบเหมือนกับเขาก็เป็นแบบอยู่ในวัยที่แบบอยู่ในวัยเจริ เรีย ญ นรู้ มันก็ต้องมีบ้างนะเห็นสิ่งสวยงามพวกอยากจะคุยนะก็ยังดีกว่าที่แบบโอ้ผมไม่คุยแล้วครับผมไม่มีครับผมไม่เคยทำอย่างนั้นอย่างนี้แต่ถึงเวลาเสร็จปุ๊บวันหนึ่งผู้หญิงแม่งออกมาเปิดให้ดูนี่ไงส่งได้เล็กมาหาฉันอย่างเงี้ยนั่นมันไรเลยนะ ใช่ครับใช่ แต่อย่างนี้คือถือว่าชัดเจนวันนึงใครเอามาโชว์ก็ผมก็เคยพูดแล้วไง ใช่ ผมก็คุยแบบนี้ ใช่ครับ ถ้าอย่างนี้โอเคไหมผ่านไหมอย่างเงี้ย โอเคค่ะเขาทำอะไรตัดสินใจเองได้อยู่แล้วค่ะพี่หนุ่ม ไอ้เรื่องห้ามปรามที่จะไปคบกับผู้หญิงคนนู้นคนนี้ไม่มี ไม่มีไง ไม่มีนะ ไม่มีค่ะ มีแต่คอยช่วยแบบอย่าไปเลิกกับเขาเลยอย่าไปคุยใช่ไหม มี ใช่ อันนี้มีฮะ มีใช่ไหม ใช่ครับผมเป็นคนเอาจริงๆผมเป็นคนใจร้อนมากนะ
ถ้าอันไหนที่ผมรู้สึกว่ามันสุดแล้วเนี่ย ผมจะ ตัดเลย ตัดเลยใช่ คือถ้าไม่ไหวแล้วก็จบเลย ไม่ไหวก็ผมจบเลยใช่ผมไม่ชอบอะไรที่มันแบบครึ่งกลางๆอย่างที่บอกว่าถ้าจะจีบผมก็จีบเลยผมไม่ชอบอะไรที่แบบจะจีบไม่มีจีบจะชอบไม่ชอบอะไรผมไม่ชอบอะไรครึ่งกลางๆผมชอบอะไรที่แบบชัดเจน มีแฟนประกาศไหม ได้นะครับถ้าคนที่เราคบอยู่เขาโอเคนะ ใช่ผมก็จะบอกได้เลยเพราะผมไม่มีปัญหาในตัวผม อืม ใช่ครับ ที่สาวโอเคไหม น่ารัก น่ารักไหมถ้าวันหนึ่งความสัมพันธ์พัฒนาไป โอ้ น่ารักเลยอ่ะ ชอบเลย น่ารักเลย น่ารักมากเลยนะเห็นไหมทางสว่าง เนี่ยมิกเนี่ยแมวตาเลยนะบอกพี่ดูรู้เลยเนี่ย มันต้องมีแบบคุณไนท์นะต้องมีแน่ ยังไม่ค่อยมียังไม่ค่อยมี ยังไม่ค่อยมี ครับ ยังไม่ค่อยมีแสดงว่ามี แต่ถ้าไม่มีคือไม่มีครับ มีบ้างก็ได้ครับ เห็นไหมเห็นไหมโอ้โหนี่ไม่ได้หรอกอ้าวโอเคนะก็วันนี้ก็ถือว่าได้พี่เองไม่เคยคุยกับมิกเลยเราไม่เคยเจอกันเลยนะ ใช่ครับ ไม่เคยเจอกันเลยอ่ะพอเจอแล้วมิกเป็นคนน่ารักเนอะแล้วก็เป็นคนที่แบบชัดเจนกล้าเปิดเผยกล้าที่จะพูดเนอะก็ภาพที่เคยคิดกับวันนี้ที่เจอเนี่ยคนละภาพคนละแบบคนละสิ่งกับสิ่งที่เคยคิดเอาไว้อะ ครับ คิดว่ามิกเป็นอีกแบบหนึ่งแต่วันนี้ไม่ได้เป็นโอเคสุดท้ายมิกอยากจะบอกอะไรไหมแฟนๆช่อง7แล้วก็สุดท้ายผมฝากละครนะฮะ เชิญนะ ฝากละครนะครับผมตอนนี้ออนแอร์อยู่นะครับเรื่องสายเลือดสองหัวใจนะครับผมเป็นแฝดเรื่องแรกของมิกนะฮะแล้วก็เนื้อเรื่องเข้มข้นมีสืบสวนสอบสวนนะครับผมมีเรื่องของความรักนะครับผมเข้ามาในเรื่องด้วยนะครับรับรองครับว่าเข้มข้นแน่นอนครับกับอีกเรื่องนึงครับของพี่หนิงนะฮะบ่วงวิมาลานะครับผมจะได้ชมกันในปลายปีนี้แน่นอนนะครับผมอยากให้ติดตามกันนะครับแล้วก็อยากขอบคุณพี่หนุ่มครับวัน ขอบ นี้ คุณครับ นะฮะที่มีหลาย ๆ เรื่องนะครับที่พี่หนุ่มบอกว่ามีเข้ามาทางพี่หนุ่มแล้วก็เป็นเรื่องที่เข้าใจผิดนะครับผมวันนี้ผมก็ได้ออกมาพูดชัดเจนมากๆแล้วนะครับผมแล้วก็มีพี่ปูออกมาพูดด้วยนะครับผมวันนี้เพราะฉะนั้นนะครับก็อยากให้หลาย ๆ คนนะครับผมที่บางทีรับข่าวสารมาหรือว่าเราไม่มีโอกาสได้คุยกันไม่มีโอกาสได้เจอกันนะครับผมก็ค่อนข้างแบบให้โอกาสนะครับผมแล้วก็รับฟังนะครับผมคือผมอยากให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็อยากใช้ชีวิตแบบแฮปปี้มากๆตอนนี้คืออยากจะขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับที่คอยซัพพอร์ตตลอดนะครับแล้วก็คอยติดตามผลงานของมิกนะครับมีขอบคุณมากๆครับ โอเคนะวันนี้ขอบคุณปูนะครับขอบคุณนะขอบคุณมิกนะ ข ค อบ รับ คุณพี่หนุ่มครับผม วันนี้นะขออนุญาตมอบเสื้ออุ้ยให้หน่อย ได้ครับ นะโอเค ขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะค ขอ รั บบ คุณนะครับ ผมจะไปใส่ขี่มอไซค์ ได้นะนี่นะอุ้ย อุ้ย ครับผมนะวันนี้ขอบคุณโคสปริงคาเฟ่โชคชัย4ด้วยนะครับที่ให้เราได้มาถ่ายทำสถานที่อย่างนี้นักกาแฟอร่อยมากเลยแล้วกาแฟก็มีแปลกๆด้วยนะมีน้ำเนื้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับขอบคุณปุ้ยครั้งนึงนะ ขอบคุณค่ะพี่ คุณละมิตนะ ขอบคุณพี่หนุ่มครับ แล้วคุยกันนะครับ ได้เลยครับ โอเคครับวันนี้ไปก่อนนะ EP หน้าเป็นใครเดี๋ยวไปตามดูนะครับ